สำหรับประเทศไทยของเราวันนี้คือวันแม่แห่งชาติเรารำลึกเป็นพิเศษถึงคุณแม่รวมทั้งสตรีทั้งหลายทุกๆคนนะคะผู้หญิงทุกท่านนะคะขอความรักของพระเจ้าจะโอบล้อมชีวิตของทุกท่านขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ปรับปรุงชีวิตของท่านให้มีคุณลักษณะและอุปนิสัยเหมือนกับพระองค์มากขึ้นทุกวันและขอพระองค์ทรงทวีพรของพระองค์นานับประการทั้งในแผ่นดินสวรรค์และในแผ่นดินโลกนี้เหนือชีวิตของท่านให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีกำลังความหวังและสติปัญญาสำหรับท่านสุภาพบุรุษก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะขอพระคุณของพระเจ้าจะดำรงอยู่กับท่านด้วยเช่นเดียวกันในโลกของการสื่อสารในยุคปัจจุบันนะคะพี่น้องก็คงจะได้ใช้โซเชียลมีเดียหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter หรืออื่นๆนะคะไม่นานมานี้ข้าพเจ้าก็พยายามทำความคุ้นเคยกับ Instagram นะคะแล้วก็ดูไปเขาก็บอกว่า Instagram เนี่ยปีนี้จะมีคนใช้ประมาณ1,000 ล้านคนนะคะ1,000 ล้านคนทั่วโลกขณะที่ข้าพเจ้าก็กำลังดูอยู่นะคะดูแบบInstagram มันมีโฉมหน้าที่แตกต่างจากโซเชียลอื่นๆนะคะจาก Facebook หรือจาก Line เนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆมันก็จะมีรูปคนทั่วไปมีรูปคนที่เรารู้จักมีรูปคนดังคนที่เราติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะในอิริยาบถต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเพลินหูเพลินตาว่าไหมคะหลายคนที่ใช้เป็นเรื่องที่เพลินหูเพลินตาก็ออกกำลังกายอาหารดนตรีนะคะเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะคะไม่มีเรื่องงานนะคะไม่มีเรื่องงานรูปและวิดีโอต่างๆที่โพสต์ลงใน Instagram นั้นก็ทำให้คิดว่านี่มันเป็นเสี้ยวหนึ่งของวิถีชีวิตของผู้คนสิ่งที่ผู้คนในปัจจุบันให้ความสำคัญและก็แสวงหาการเป็นที่นิยมในรูปลักษณ์ต่างๆการมีชีวิตที่เพลิดเพลินนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มการเที่ยวการสนุกนะคะมาดูแต่ว่าเมื่อเขาไม่ต้องเงยหน้าจากสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็เห็นโลกที่อยู่ตรงหน้าก็โลกเดียวกันใช่ไหมคะโลกเดียวกันแต่ในโลกที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็มองเห็นความศรัทธาของผู้คนมองเห็นการแสวงหามองเห็นสิ่งที่ยากกว่าในโลกมือถือของเราชีวิตของผู้คนที่เจ็บป่วยทางกายชีวิตของคนที่บาดเจ็บในจิตใจการต่อสู้ดิ้นรนในลักษณะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินนะคะความสัมพันธ์ต่างๆเราอยู่ในโลกที่มันทับซ้อนกันอยู่นี้จะอยู่ยังไงเราจะคิดว่าเราจะอยู่ยังไงเราต้องมองเห็นตนเองว่าตัวเองนี่ก็เป็นเหมือนกับหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรหรือว่าเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งในโลกในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลชีวิตเล็กๆเนี่ยจะดำเนินไปอย่างไรที่จะมั่นคงแล้วก็จะติดตามพระเจ้าจะไม่หวั่นไหวไปตามกระแสวัฒนธรรมต่างๆของโลกนี้จนเป็นเหตุให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนเจ็บปวดชีวิตเนี่ยจะสร้างผลกระทบที่ดีต่อคนอื่นยังไงจะเป็นพรต่อคนอื่นยังไงแล้วถามตัวเองว่ามันเริ่มจากตรงไหนจริงมันก็มีคำตอบมากมายที่ตอบว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนแต่ในพระวจนะของพระเจ้าเช้าวันนี้ก็ให้คำตอบกับเราเหมือนกันเรื่องราวของนางชิฟราและปูอานะคะจากอพยพที่เราได้อ่านไปพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่เราได้อ่านเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยปรากฏตอนสั้นๆพี่น้องจะพบเรื่องราวของผู้หญิง2 คนเนี่ยที่นี่เท่านั้นประมาณ 3,500 ปีก่อนในประเทศอียิปต์เป็นเรื่องจริงโยเซฟบรรพบุรุษแห่งความเชื่อเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศอียิปต์ในเวลานั้นแล้วก็ได้พาพ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆจากคานาอันเนี่ยย้ายมาอยู่ประเทศอียิปต์70 คนพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าอย่างนั้น
ตั้งรกรากในประเทศอียิปต์ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าแต่เวลาผ่านไปเมื่อบรรพบุรุษรุ่นแรกเหล่านี้เสียชีวิตลงก็ลูกหลานก็ยังคงทวีขึ้นจนกลายเป็นชนชาติใหญ่เป็นที่หวั่นเกรงของคนอียิปต์เจ้าของประเทศฟาโรห์ผู้ปกครองรุ่นใหม่ก็ไม่เคยรู้ว่าโยเซฟเป็นใครและเคยเป็นพรมากเท่าไหร่แก่ประเทศนี้เมื่อ400ปีก่อนคนอียิปต์ก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้คนอิสราเอลหรือในตอนนั้นเรียกว่าคนฮีบรูเนี่ยนะคะมีมากเกินไปอาจจะเป็นภัยก็ได้ต้องกำจัดต้องหาทางกำจัดพวกเขาจึงบีบบังคับให้คนอิสราเอลไปเป็นทาสไปก่อสร้างเมืองของฟาโรห์ไปทำอิฐไปทำปูนทำงานหนักทุกชนิดไม่ว่าจะไปในเมืองหรือท้องทุ่งทำงานหนักทุกชนิดแล้วก็อย่างทารุณแต่ดูเหมือนว่ายิ่งถูกข่มเหงคนอิสราเอลก็ยิ่งทวีจำนวนมากขึ้นนี่เป็นเรื่องที่แปลกฟาโรห์ก็เลยเพิ่มแผนการกำจัดคนอิสราเอลก็คือว่าสั่งนางพดุงครรภ์ของคนอิสราเอลว่าให้กำจัดเด็กชายที่เกิดออกมานะชิฟราและปูอาคงจะเป็นหัวหน้านางพดุงครรภ์ซึ่งมีนางพดุงครรภ์คนอื่นๆอยู่ภายใต้การดูแลกำจัดเด็กชายเด็กผู้หญิงไว้ชีวิตแต่ว่านางทั้งสองไม่ได้ทำตามคำสั่งของฟาโรห์เลยปล่อยให้เด็กชายรอดชีวิตแล้วก็บอกฟาโรห์ว่าคนฮีบรูผู้หญิงเนี่ยนะเขาแข็งแรงกว่านางพดุงครรภ์จะไปถึงเนี่ยเขาก็คลอดแล้วก็กำจัดไม่ทันนะคะก็เป็นเหตุให้คนอิสราเอลก็ยิ่งทวีจำนวนมากขึ้นชิฟราและปูอาเป็นผู้หญิงเป็นคนในวงวานอิสราเอลที่กำลังถูกกำจัดเป็นทราย2 เม็ดเล็กๆในทะเลทรายอันกว้างใหญ่แต่ว่านางทั้งสองอาจหารต่อกรกับอำนาจยิ่งใหญ่ของฟาโรห์ผู้เขียนอพยพกล่าวสั้นๆง่ายๆถึง2 คนนี้ว่าเพราะนางยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าหมายถึงอะไรเมื่อเราคิดถึงคำว่าความยำเกรงพระเจ้าจริงเราจะมีภาพของคำนี้อยู่ในหัวของเราเรียบร้อยเพราะว่าเราอยู่ในระบบการปกครองที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะแล้วความยำเกรงเนี่ยมันก็จะถูกปลูกอยู่ใน DNA ของเราเราก็จะรู้ว่ามันหมายความว่ายังไงแต่ว่าโดยรวมในคำว่าความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยก็หมายถึงหรือว่าคือการเชื่อการให้ความเคารพให้เกียรตินับถือเชื่อฟังและปฏิบัติตามด้วยความตระหนักและความเข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สัพพัญญูพระองค์รู้ทุกสิ่งรู้ทุกเวลารู้ที่ลับรู้ที่แจ้งทรงสถิตทั่วทุกหนทุกแห่งพระองค์เต็มไปด้วยฤทธานุภาพพระองค์บริสุทธิ์พระองค์เกลียดชังความบาปยุติธรรมและมีความชอบธรรมในการพิพากษาในพระคัมภีร์บางตอนจะบอกว่าจงตัวสั่นอยู่ต่อหน้าเบื้องพระพักของพระเจ้าภาพนั้นมันก็จะชัดขึ้นมาว่าเรายำเกรงในอพยพบทที่20ข้อ20นะคะโมเสสได้กล่าวว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าเสด็จมาเพื่อลองใจท่านทั้งหลายเพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์และจะได้ไม่ทำบาปความยำเกรงพระเจ้าก็จะนำไปถึงวิธีปฏิบัติที่ไม่ทำความบาปในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่10ข้อ12บอกว่าดูก่อนคนอิสราเอลพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงประสงค์ให้ท่านทำอย่างไรคือให้ยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านให้ดำเนินตามทางทั้งปวงของพระองค์ให้รักพระองค์ให้ปฏิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่านทั้งหลายและในสุภาษิตบทที่8ข้อ13บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าคือการเกลียดชังความชั่วร้ายบทเรียนจากชีวิตของชิฟราและก็ปูอาง่ายๆมากๆเพราะนางยำเกรงพระเจ้าบทเรียนแรกนางจึงได้รับพรนางเชื่อฟังกฎของพระเจ้าที่ไม่ฆ่าชีวิตไม่ฆ่าเด็กตามที่ฟาโรห์รับสั่งพ
พระองค์ทรงตอบแทนทั้งสองคนพระองค์บอกว่าเพราะนางพดุงครรภ์นั้นยำเกรงพระองค์จึงโปรดให้พวกนางมีครอบครัวสมัยปัจจุบันนี้เราอาจจะคิดว่าการมีครอบครัวไม่แต่งงานก็เป็นเรื่องดีอะไรทำนองนี้นะมันก็เป็นเทรนด์นะคะหลายอย่างแต่ว่าชีวิตของเราแต่ละคนล้วนมีครอบครัวฝ่ายร่างกายครอบครัวฝ่ายจิตวิญญาณครอบครัวก็จะสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันแต่ในโลกของคนโบราณในส่วนนั้นนะคะผู้หญิงก็เป็นแค่เรียกว่าอะไรดีไม่ใช่คนน่ะเราเรียกเป็นสิ่งของค่ะผู้หญิงธรรมดาจะมีชีวิตเป็นตายร้ายดีก็ขึ้นอยู่กับพ่อสามีและก็ลูกชายเมื่อเกิดออกมาก็ต้องมีพ่อคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยเลี้ยงดูคอยอบรมคอยสั่งสอนเมื่อเจริญวัยขึ้นแต่งงานก็ต้องมีสามีต้องดูแลสามีต้องปกครองสามีเอาใจใส่และเมื่อมีครอบครัวมีสามีก็จะต้องมีลูกและถ้ามีลูกชายนางก็จะสบายกว่ามีลูกผู้หญิงนั่นมันโลกคนโบราณในสมัยนั้นถ้าหากว่าชีวิตของผู้หญิงคนใดคนหนึ่งไม่มีผู้ชายคอยปกป้องไม่มีผู้ชายคอยดูแลไม่มีพ่อไม่มีสามีไม่มีแม่ว่ากันว่าชีวิตของพวกนางก็จะเสี่ยงและก็อันตรายหากไม่เป็นขอทานก็จะกลายเป็นโสเภณีและสิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพรแก่ชีวิตของชิฟราและปูอาก็คือโปรดให้ทั้งสองมีครอบครัวนั่นเป็นพระพรของพระเจ้าที่ประทานให้กับเธอทั้งสองเป็นพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเราทุกคนพระพรของพระเจ้ามาหลากหลายวิธีหลากหลายทางหลากหลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องสำเร็จสมหวังสุขเสมอไปแต่พระพรของพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางสิ่งที่เรากำลังเผชิญได้เรียกว่าพระพรที่ซ่อนอยู่พระพรของพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยพระพรของพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางความวุ่นวายความสับสนพระพรของพระเจ้าสามารถจะมาถึงเราในหลายรูปแบบในสดุดีบทที่34บอกว่าท่านวิสุทธิชนทั้งหลายของพระองค์จงยำเกรงพระเจ้าเพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดแคลนเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้แสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆพระสัญญานี้หมายความว่าปกติแล้วสิงห์หนุ่มซึ่งแข็งแรงแล้วก็ปราดเปรียวเนี่ยการขาดแคลนอาหารหรือการล่าเหยื่อไม่ได้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อยมากอะที่มันจะไม่ได้เหยื่อแต่แม้แต่โอกาสน้อยๆอย่างนั้นเมื่อเทียบกับคนที่ยำเกรงพระเจ้ามันก็จะโอกาสน้อยไปอีกสำหรับคนที่ยำเกรงพระเจ้าที่จะขาดแคลนสิ่งดีหมายความว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีให้กับเรานี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเราจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีเหล่านั้นพระคัมภีร์หลายต่อหลายตอนนั่นก็บอกว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพรและข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องคงรู้ว่าพรที่มาจากพระเจ้ายิ่งใหญ่มากที่สุดคือพระพรฝ่ายจิตวิญญาณเพราะชิฟราและปูอายำเกรงพระเจ้าสิ่งที่สองจึงเป็นเหตุให้ชีวิตของผู้อื่นปลอดภัยดูเหมือนว่าการที่พวกนางบอกเรื่องการเกิดของคนอิสราเอลจะแปลกๆนะดูเหมือนเป็นการโกหกใช่ไหมคะแต่ว่าการที่นางเห็นคุณค่าของชีวิตดังที่พระเจ้าเห็นปรารถนาที่จะปกป้องรักษาชีวิตน้อยๆให้ปลอดภัยให้เติบโตขึ้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าถูกต้องกว่าและพอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าในกันดารวิถีบทที่1ข้อ46นะคะพี่น้องเรื่องนี้เกี่ยวพันกันดารวิถีตอนที่บันทึกนั่นน่ะบันทึกบันทึกเรื่องราว40ปีหลังจากในอพยพตอนที่เราได้อ่านไปบอกว่าจำนวนชายอิสราเอลที่อพยพออกมาที่ออกรบได้อายุ20ปีขึ้นไปมี 63,550 คนเยอะไหมไม่ใช่ 60,000 ขอโทษค่ะ
6,3,550 คนคือคนอิสราเอล40 ปีหลังจากเรื่องราวของชิฟราและปูอาเขาอพยพออกมาจากประเทศอียิปต์หลังจากนั้นและมีการนับจำนวนคนและพบว่า 600,000 กว่าคนซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยออกรบได้อายุ20 ปีขึ้นไปพี่น้องชิฟราและปูอาจะมีส่วนช่วยให้เด็กรอดชีวิตมากขนาดไหนและจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าหากว่านางพดุงคันทั้งสองและผู้ช่วยของนางไม่ทำอย่างนั้นโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของอิสราเอลเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมและเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านั้นกล้าหาญและเป็นเหตุให้คนอื่นปลอดภัยในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องราวที่เราอาจจะเคยได้ยินมาประมาณ 2,500 ปีก่อนนะคะในสมัยนั้นซีเรียกับอิสราเอลก็เป็นศัตรูกันนะสู้กันตลอดสู้กันถึงทุกวันนี้นะคะสู้กันตลอดแล้ววันหนึ่งแม่ทัพของซีเรียซึ่งเป็นคนที่แข็งแรงเข้มแข็งมากชื่อว่านาอามานเนี่ยเขาก็จับตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งของอิสราเอลไปเป็นคนรับใช้ภรรยาของเขานาอามานเนี่ยเป็นนักรบกล้าแต่ว่าเขาเป็นโรคเรื้อนเด็กหญิงคนนี้ก็บอกกับนายผู้หญิงว่านาอามานจะหายแน่ถ้าหากว่าได้ไปเจอกับผู้เผยพระวจนะที่สมาเรียซึ่งในสมัยนั้นก็คือเอลีชานาอามานก็ไปพร้อมกับข้าวของบรรณาการทุกอย่างก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่างโดยสรุปก็คือว่าเอลีชาก็ให้นาอามานไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งแล้วจะหายตอนแรกนาอามานไม่ยอมแต่ว่าทีหลังเขาก็ยอมทำตามในสุดหายสะอาดและนาอามานก็ปฏิญาณว่านับแต่นี้ต่อไปท่านจะไม่ถวายบูชาหรือนมัสการพระอื่นใดนอกจากพระเจ้าของอิสราเอลเท่านั้นนี่เป็นเพราะความยำเกรงพระเจ้าที่เด็กผู้หญิงคนนั้นมีต่อพระองค์กล้าหาญแม้เป็นเด็กแม้เป็นผู้หญิงแต่ด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจด้วยความไว้ใจในพระเจ้าเธอกล้ายืนยันว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์และทรงสามารถที่จะช่วยได้จึงเป็นเหตุให้นาอามานหายสะอาดและกลายเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเช่นเดียวกันความยำเกรงพระเจ้ามาคู่นะคะมาคู่กับความกล้าหาญเสมอในกรณีของชิฟราและก็ปูอาและก็เด็กหญิงรับใช้และในสมัยพันธสัญญาใหม่แม้แต่ในกรณีของเปโตรและก็ยอห์นแล้วก็ทราบกิตติศัพท์ของทั้งสองท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปโตรเป็นอย่างดีใช่ไหมคะเพราะว่าเปโตรเนี่ยก็หนีวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนตอนที่พระเยซูถูกจับเปโตรกับยอห์นก็เป็นเพียงแต่ชาวประมงเท่านั้นนะคะจะถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาก็ไม่มากใช่ไหมคะแต่ว่าภายหลังที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายและเขารับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเมื่อเปโตรกับยอห์นต้องเผชิญหน้ากับพวกผู้นำทางศาสนายิ่งใหญ่โตมากแล้วก็ถูกสั่งห้ามว่าอย่านะห้ามพูดเรื่องพระเยซูอีกต่อไปนะแต่ท่านทั้งสองก็ตอบสนองว่าจำเพราะพระพักพระเจ้าข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังท่านหรือเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตของเรามีโอกาสเลือกเสมอและความยำเกรงพระเจ้าจะเป็นตัวชี้นำจะเป็นตัวผลักดันให้เราสามารถจะตัดสินใจอย่างถูกต้องและก็สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าและซึ่งมันจะเกิดผลดีเสมอต่อชีวิตของผู้อื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเราเองและไม่ต้องพูดถึงแค่พระเจ้าให้บทเรียนง่ายๆกับเราแค่ถ้าเราเคารพกฎจราจรถ้าทุกคนเคารพกฎจราจรเราจะปลอดภัยถ้าทุกคนเคารพกฎบ้านกฎเมืองเราจะปลอดภัยนี่แค่เรายำเกรงกฎหมายเราก็จะปลอดภัยคนอื่นจะปลอดภัยแต่ถ้าเรายิ่งยำเกรงพระเจ้าพรของพระองค์จะทวีมากขึ้นจากชีวิตของเราสักเท่าใดพี่น้องสิ่งที่3เพราะชิฟราและปูอายำเกรงพระเจ้ามันไม่ได้ช่วยแค่ชีวิตของตัวเองไม่ได้ช่วยแค่ชีวิตของคนอื่นใกล้ๆตัวเท่านั้นแต่ได้ช่วยให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จแน่นอนว่าพระเจ้าจัดเตรียมทั้ง
นางนี้ไว้เพื่อบางสิ่งบางอย่างในเวลานั้นนางอาจจะไม่ทราบว่าเพื่ออะไรและแม้แต่นางจากโลกนี้ไปเมื่อ 3,500 ปีนางก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตของนางเนี่ยได้เป็นส่วนสำคัญอย่างไรในประวัติศาสตร์มนุษยชาติในแผนงานของพระเจ้านางอาจจะเป็นผู้อยู่ในขบวนอพยพ40 ปีหลังจากนั้นต่อมาหรือไม่เราไม่ทราบเรื่องราวของนางจบลงเพียงเท่านี้แต่เพราะความยำเกรงพระเจ้าของนางโมเสสจึงปลอดภัยจึงได้มีการอพยพจากการเป็นทาสในอียิปต์จึงได้มีการก่อตั้งอาณาจักรอิสราเอลขึ้นดูเหมือนไม่เกี่ยวกับเราเนาะมีกษัตริย์ดาวิดเกิดขึ้นเชื้อสายของท่านเกิดขึ้นและเชื้อสายของท่านก็เรื่อยมาจนถึงพระเยซูคริสต์และหากไม่มีพระเยซูคริสต์แล้วก็จินตนาการไม่ออกเลยพี่น้องว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรไม่มีการไถ่ไม่มีเรื่องกางเขนไม่มีเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีการอภัยไม่มีความรอดไม่มีความหวังมีแต่ความพินาศและความตายซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงคำสัญญาของพระเยซูเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์สำเร็จแผนการไถ่ตั้งแต่ปฐมกาลสำเร็จส่วนหนึ่งเพราะเม็ดทราย2 เม็ดเล็กๆในทะเลทรายอันกว้างใหญ่นั้นตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรบรรพชนแห่งความเชื่อทั้งหญิงทั้งชายผู้ยำเกรงพระเจ้าล้วนแต่เป็นฟันเฟืองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าในการสำแดงความรักและการปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระสำเร็จและก็ขยายกว้างไกลออกไปพระเจ้าทรงวางข้าพเจ้าไว้ในจุดที่เราเป็นที่เราเคยเป็นที่เราเป็นและที่เราจะเป็นในบทบาทในสถานะที่แตกต่างกันออกไปมีพระประสงค์แน่นอนเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าเราไม่ได้เกิดมาแล้วก็มีชีวิตอยู่แล้วก็จากไปเท่านั้นแต่เราเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าเพื่อคนในโลกนี้อย่างไม่ต้องสงสัยแม่ชีเทเรซาเคยกล่าวไว้ว่าพระเยซูไม่มีร่างกายอยู่ในโลกนี้นอกจากร่างกายของท่านพระองค์ไม่มีมือนอกจากมือของท่านพระองค์ไม่มีเท้านอกจากเท้าของท่านความยำเกรงพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนทั่วไปของผู้เชื่อทั่วไปเราอาจจะอาจจะเกรงกลัวพระเจ้าเกรงต่อบาปกลัวว่าจะถูกลงโทษอย่างนี้ไหมคะกลัวว่าจะทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยแต่ความยำเกรงพระเจ้าและเหตุผลของความยำเกรงพระเจ้าที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราซึ่งเป็นผู้เชื่อแท้จริงแล้วมันไม่เพียงแต่หมายถึงการที่เราเชื่อพระองค์การที่เราให้ความเคารพให้เกียรติต่อพระนามของพระองค์นับถือพระองค์เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ด้วยมีความตระหนักและความเข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์สัพพัญญูพระองค์รู้ทุกสิ่งรู้ทุกเวลาพระองค์รู้ในที่ลับพระองค์รู้ในที่แจ้งพระองค์สถิตทั่วทุกหนทุกแห่งพระองค์เต็มไปด้วยฤทธานุภาพพระองค์บริสุทธิ์พระองค์เกลียดชังความบาปพระองค์ยุติธรรมและมีความชอบธรรมในการพิพากษาเท่านั้นแต่เรายำเกรงพระเจ้าเพราะรักเรายำเกรงพระเจ้าเพราะรักพี่น้องเพราะพระองค์รักเราก่อนพระองค์รักคนอย่างเรานี่พี่น้องมองดูตัวเองรักคนอย่างเราลงได้อย่างไรแต่พระองค์รักยังไม่มีเงื่อนไข
ความรักของพระองค์ไม่มีวันขาดไปไม่มีวันสูญสิ้นแม้ว่าเราจะหกเขมรตีลังกาขนาดไหนพระองค์รักเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตเล็กๆเนี่ยพระเจ้าเห็นคุณค่าพระองค์เอาใจใส่พระองค์รับฟังพระองค์ช่วยเหลือนั่นความมั่นคงในชีวิตของเราจึงมีอยู่ในพระองค์ไม่ได้มีอยู่ในมือถือที่เรากำลังดูและเรากำลังติดตามแสวงหาไปไม่ได้มีอยู่ในโลกที่กำลังสับสนวุ่นวายเจ็บปวดแสนสาหัสทรมานแม้ชีวิตของเราต้องพบกับกระแสวัฒนธรรมต่างๆหรือความเป็นจริงที่โหดร้ายการทารุณข่าวร้ายต่างๆแต่เพราะว่าเรารักพระองค์เราจึงยำเกรงพระองค์เมื่อเรายำเกรงพระองค์เราจึงตั้งมั่นกับชีวิตได้ไม่ชีวิตที่เหมือนหยดน้ำในมหาสมุทรก็จะยิ่งรักพระองค์จะยิ่งสำนึกในพระคุณของพระองค์ยิ่งถวายเกียรติแด่พระองค์ยิ่งนมัสการพระองค์ยิ่งรับใช้และก็ยิ่งเชื่อฟังบทเรียนง่ายๆพูดง่ายแต่ทำยากมากจากชิฟราและปูอานางพดุงคันสั้นๆตอนนี้เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าชีวิตได้รับพรอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเราจะช่วยให้ผู้อื่นมีชีวิตที่ปลอดภัยและเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ